แร้งนกนักล่าเหยื่อตัวใหญ่ยักษ์โบยบินอยู่บนท้องฟ้าอย่างสง่างามพวกมันคือนักเก็บกวาดธรรมชาติให้สะอาดและปลอดเชื้อและแม้จะเป็นสัตว์กินเนื้อแต่ที่สำคัญนกนักล่าชนิดนี้มักไม่ค่อยจู่โจมสัตว์ที่ยังมีชีวิตเฝ้ารอคอยแต่เพียงซากที่เน่าเปื่อยเท่านั้นมนุษย์อาจไม่รู้ตัวว่ากำลังใช้ชีวิตประจำวันที่แสนปกติด้วยการพึ่งพาสิ่งมีชีวิตอื่นอย่างแร้งอยู่เช่นกันจึงได้ทำลายสิ่งมีชีวิตที่แสนน่าทึ่งจนลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วและเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้คลิปนี้อับดุลไททูบนำเรื่องราวของแร้ง6 สายพันธุ์ที่โดดเด่นนักล่าตัวใหญ่ที่มาพร้อมกับเรื่องราวอันน่าประทับใจมาเล่าสู่กันฟังครับ 1. พญาแร้งราชาแห่งแร้งหรือพญาแร้งเป็นนกนักล่าขนาดใหญ่ที่พบได้ที่อเมริกากลางและอเมริกาใต้จึงจัดว่าเป็นกลุ่มของแร้งโลกใหม่จุดเด่นของแร้งชนิดนี้คือการมีจงอยปากแข็งแกร่งสามารถฉีกหนังหนาของสัตว์เพื่อเปิดทางให้แร้งที่อ่อนแอกว่าได้เข้ามาร่วมกินซากสัตว์ที่โปรดปรานได้และด้วยเหตุนี้ราชาแห่งแร้งมักจะได้กินอาหารก่อนใครขณะที่แร้งอื่นๆจะได้กินเพียงซากของสัตว์ที่หลงเหลืออยู่เท่านั้นโดยส่วนใหญ่แล้วลำตัวราชาแห่งแร้งจะปกคลุมด้วยขนสีขาวในขณะที่บริเวณลำคอและปลายปีกจะปกคลุมด้วยขนสีดำผิวหนังตั้งแต่ช่วงคอถัดขึ้นไปจนถึงใบหน้ามีสีแดงส้มเหลืองอันมีเอกลักษณ์ดวงตามีขนาดเล็กและขอบตามีสีแดงเข้มที่ดูดุดันพฤติกรรมการหาอาหารของพวกมันนั้นเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักวิทยาศาสตร์โดยหลายคนบอกว่าพวกมันมีสายตาอันเฉียบคมและมีความสามารถในการดมกลิ่นที่ดีขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบางกลุ่มเชื่อว่าพญาแร้งโบยบินตามนกล่าเหยื่ออื่นๆไปยังแหล่งอาหารแม้ราชาแห่งแร้งคือนกขนาดใหญ่ที่ดูน่ายำเกรงแต่แท้จริงแล้วแร้งเป็นนกนักล่าที่แทบจะไม่กินสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นอาหารยกเว้นแต่พวกแมลงหรืองูตัวเล็กๆซึ่งนั่นเป็นเพราะกรงเล็บของแร้งไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับนกนักล่าอื่นๆอย่างเหยี่ยวหรืออินทรีที่สังหารเหยื่อด้วยกรงเล็บพิฆาตและด้วยเหตุนี้เองซากสัตว์จึงเป็นอาหารสุดโปรดของแร้งเพราะไม่ต้องแข่งกับนักล่าตัวอื่นๆที่เหนือกว่า 2. แร้งเคราจอมหักกระดูกแร้งที่มีขนหนากว่าแร้งทั่วไปชนิดนี้อาศัยอยู่ตามเทือกเขาทั้งในแอฟริกาเอเชียและยุโรปเป็นแร้งที่ถูกขนานนามว่าเป็นจอมหักกระดูกเนื่องจากพวกมันเป็นนกเพียงชนิดเดียวบนโลกที่ดำรงชีวิตด้วยการกินกระดูกและไขกระดูกของสัตว์เป็นอาหารหลักความลับของแร้งเคราก็คือกรดในกระเพาะอาหารที่มีความเข้มข้นสูงที่สุดในอาณาจักรสัตว์ทั้งหมดโดยสามารถย่อยกระดูกที่กินเข้าไปได้ในเวลาเพียง1 วันเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นพวกมันยังโปรดปรานการกินเต่าสัตว์ที่มีกระดองแข็งห่อหุ้มร่างกายโดยพวกมันจะพาเต่าขึ้นไปในความสูงที่มากพอก่อนจะโยนเต่าลงพื้นตรงบริเวณที่เป็นโขดหินเพื่อให้กระดองเต่าแตกออกเป็นเสี่ยงๆทำให้ง่ายต่อการกินและวิธีการเดียวกันนี้ยังใช้กับกระดูกของสัตว์ที่มีขนาดใหญ่อื่นๆด้วยแร้งสามารถย่อยซากสัตว์เน่าเปื่อยที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคได้อย่างหมดจดโดยที่พวกมันไม่ติดเชื้อโรคและไม่ป่วยพวกมันคือเครื่องทำความสะอาดธรรมชาติอย่างแท้จริงเพราะหากไม่มีแร้งคอยเก็บกวาดซากสัตว์เน่าเปื่อยเชื้อโรคจากสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเชื้ออหิวาตกโรคพิษสุนัขบ้าก็จะแพร่สู่ธรรมชาติทางแหล่งน้ำหรือสัตว์พาหะอื่นๆและในที่สุดเชื้อโรคร้ายก็จะเดินทางมาสู่ร่างกายมนุษย์จนเกิดเป็นโรคระบาดในที่สุดปัจจุบันเกิดปัญหาวิกฤตกับแร้งในประเทศอินเดียที่แร้งกว่า 99% นั้นลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากถูกคุกคามที่อยู่อาศัยและตายจากสารเคมีที่มนุษย์สร้างขึ้นทำให้ซากสัตว์จำนวนมากที่เคยมีแร้งคอยเก็บกวาดถูกปล่อยทิ้งไว้จนกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคก่อให้เกิดโรคพิษสุนัขบ้าในมนุษย์เพิ่มขึ้นหลายล้านคนและเสียชีวิตอีกหลายหมื่นรายในช่วงที่จำนวนแร้งลดลงสู่ระดับต่ำสุด 3. แร้งไก่งวงได้กลิ่นซากสัตว์จากระยะไกลหากสุนัขตรวจกับระเบิดคือกำลังพลที่ดีในภารกิจการลาดตระเวนแร้งไก่งวงก็คือผู้นำทางที่ดีในโลกของเจ้าเวหานั่นเป็นเพราะความสามารถในการดมกลิ่นที่เหนือชั้นช่วยให้พวกมันค้นหาแหล่งของซากสัตว์ได้ในระยะไกลถึง 5-16 กิโลเมตรจนถูกขนานนามว่าเป็นนกที่มีประสาทการดมกลิ่นได้ไกลที่สุดในโลกแร้งไก่งวงมีรูจมูกที่ใหญ่ทำให้ไวต่อกลิ่นพวกมันสามารถบินตามหาซากสัตว์จากกลิ่นเพียงอย่างเดียวทำให้แร้งชนิดอื่นที่ไม่มีความสามารถพิเศษแบบนี้ต้องคอยอาศัยโบยบินตามติดแร้งไก่งวงไปยังซากสัตว์แต่การถึงแหล่งอาหารก่อนไม่ได้หมายความว่าจะได้กินก่อนเพราะแร้งไก่งวงนั้นมีขนาดตัวเล็กอีกทั้งจะงอยปากไม่ทรงพลังเหมือนจมูกจึงมักถูกแร้งที่เหนือชั้นกว่าซึ่งบินตามมาจิกผิวหนังหนาของสัตว์ที่เป็นเหยื่อออกก่อนซึ่งเป็นวิธีที่ทำให้แร้งไก่งวงสามารถเข้าถึงอาหารได้ง่ายกว่า
และนี่ถือเป็นวิธีแห่งการช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างเผ่าพันธุ์แร้งอันน่าประทับใจนอกจากนี้แร้งไก่งวงมีวิธีคลายร้อนที่ไม่เหมือนใครโดยพวกมันจะถ่ายอุจจาระและปัสสาวะลงบนขาของตัวเองเพื่อระบายความร้อนในร่างกายโดยนักวิทยาศาสตร์เรียกพฤติกรรมแปลกๆนี้ว่ากระบวนการยูโรไฮโดรซิสซึ่งเกิดขึ้นในนกกระสาและแมวน้ำด้วยเช่นเดียวกัน 4. แร้งอียิปต์กินไข่นกและมูลของสัตว์อื่นแร้งชนิดนี้เมื่อโตเต็มวัยจะมีขนขาวบริสุทธิ์ปกคลุมทั่วร่างกายแตกต่างจากแร้งชนิดอื่นที่มักจะมีสีหม่นไปจนถึงสีดำสนิทพวกมันมีใบหน้าสีเหลืองที่โดดเด่นและเป็นแร้งที่ขนาดตัวเล็กมากจึงจัดว่าเป็นนกนักล่าเหยื่อระดับล่างที่รู้ตัวว่าสู้พละกำลังของแร้งที่แข็งแกร่งกว่าไม่ได้ทำให้แร้งอียิปต์มีพฤติกรรมการกินที่ชาญฉลาดและไม่ธรรมดาโดยพวกมันโปรดปรานการกินไข่ของนกโดยเฉพาะนกกระจอกเทศที่มีเปลือกแข็งพวกมันจะใช้หินทุบเปลือกไข่จนแตกและกินไข่แดงด้านในระหว่างที่รอคอยเวลาให้แร้งที่แข็งแรงกว่าอิ่มท้องจากซากสัตว์และบินจากไปแร้งอียิปต์จึงค่อยมุ่งหน้าไปที่ซากสัตว์ที่หลงเหลืออยู่นอกจากไข่นกและซากสัตว์ที่หลงเหลือจากนักล่ารุ่นใหญ่แร้งอียิปต์ยังกินสัตว์เล็กๆเป็นอาหารด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กสัตว์เลื้อยคลานหรือแม้กระทั่งมูลของสัตว์อื่นโดยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสีเหลืองอันสดใสบนใบหน้าของแร้งอียิปต์เป็นผลมาจากแคโรทีนอยด์ซึ่งเป็นสารที่มีเม็ดสีเหลืองหรือส้มที่ตกค้างอยู่ในอุจจาระนั่นเองแร้งเป็นสัตว์ที่โดดเด่นมาตั้งแต่สมัยโบราณในวัฒนธรรมของชาวอียิปต์โบราณแร้งนั้นมีความหมายในอักษรเฮียโรกริฟิกว่าแม่ซึ่งมีต้นแบบมาจากแร้งอียิปต์ที่พบได้ในประเทศอียิปต์และแอฟริกาตอนเหนือนั่นเองแร้งยังปรากฏอยู่ในสมุดบันทึกของนักธรรมชาติวิทยาชาร์ลส์ดาร์วินขณะเดินทางสำรวจความหลากหลายของธรรมชาติว่าหน้าขยะแขยงมีหัวล้านและเกลือกกลิ้งอยู่บนสัตว์ที่เน่าเหม็นซึ่งอุปนิสัยที่ไม่เหมือนใครนี้เองพวกมันจึงเกิดการปรับตัวให้ไม่มีขนบนหัวเพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อโรคจากซากสัตว์ทำให้กลายเป็นนกหัวล้าน 5. แร้งคอนดอร์แอนดิสนกนักล่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกแร้งขนาดใหญ่ยักษ์ชนิดนี้คือนกบินได้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อโตเต็มวัยพวกมันอาจจะมีน้ำหนักตัวสูงถึง15กิโลกรัมมีความยาวจากปีกด้านหนึ่งไปยังปีกอีกด้านหนึ่งประมาณ3เมตรสามารถบินไปได้ไกลกว่า160กิโลเมตรโดยแทบไม่ต้องกระพือปีกนักวิทยาศาสตร์เผยว่าพวกมันใช้เวลากระพือปีกเพียง 1% เท่านั้นของระยะเวลาการบินทั้งหมดนั่นเป็นเพราะแร้งชนิดนี้ใช้ประโยชน์จากกระแสลมร้อนของภูมิประเทศที่มีแต่เทือกเขาที่มันอาศัยอยู่พัดให้ตัวสูงขึ้นนกยักษ์ชนิดนี้ใช้เวลาส่วนใหญ่โบยบินอยู่เหนือเทือกเขาในทวีปอเมริกาใต้และภูมิภาคปาตาโกเนียเพื่อมองหาซากสัตว์เน่าเปื่อยแร้งคอนดอร์แอนดิสเป็นสัตว์ที่ปรากฏอยู่บนสัญลักษณ์ประจำชาติของประเทศชิลีมาตั้งแต่ปี 1834 สื่อถึงความเป็นใหญ่และเจ้าแห่งท้องฟ้าแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของแร้งชนิดนี้ที่มีต่อประเทศชิลีมาอย่างยาวนานแต่ทว่าในปัจจุบันแร้งคอนดอร์แอนดิสกลับลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากถูกบุกรุกที่อาศัยตามธรรมชาติรวมทั้งโดนวางยาอย่างตั้งใจเพื่อปกป้องนกชนิดอื่นแต่กลับทำให้สารพิษจากการวางยารั่วไหลไปยังธรรมชาติและฝูงแร้งจำนวนมาก 6. ปาล์มนัทแร้งที่ชอบกินพืชแร้งชนิดนี้มีพฤติกรรมการกินที่ผิดแปลกไปจากแร้งชนิดอื่นๆโดยพวกมันจะชื่นชอบการกินพืชธัญพืชและผลไม้โดยเฉพาะผลปาล์มรัฟเฟียที่กระจายพันธุ์อยู่ในเขตร้อนของทวีปแอฟริกาบางครั้งที่พืชขาดแคลนพวกมันก็หันไปกินสัตว์เล็กๆอย่างปลาลูกออสงูทำให้ไม่ค่อยพบเห็นแร้งชนิดนี้วนเวียนอยู่ตามซากสัตว์หรือมีสภาพนองไปด้วยเลือดเหมือนแร้งชนิดอื่นๆแร้งปาล์มนัทอาศัยประจำอยู่ทั่วทวีปแอฟริกาบริเวณใต้ทะเลทรายซาฮาราเมื่อโตเต็มวัยพวกมันจะปกคลุมด้วยขนสีขาวส่วนหลังและปลายปีกเป็นสีดำดวงตามีสีเหลืองขนาดเล็กส่วนขาเท้าและผิวหนังรอบดวงตาเป็นสีชมพูอมส้มและส่วนหัวมีขนปกคลุมซึ่งต่างจากแร้งชนิดอื่นๆอีกทั้งเสียงร้องของแร้งชนิดนี้ก็ไม่เหมือนกับเสียงร้องของแร้งชนิดอื่นๆโดยแร้งปาล์มนัทจะส่งเสียงที่ทุ้มต่ำกว่าแต่โดยธรรมชาติแล้วแร้งคือนกที่มีเสียงร้องที่ทุ้มต่ำกว่านกทั่วไปเนื่องจากแร้งไม่มีไซริงหรือกล่องเสียงซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญที่ช่วยในการส่งเสียงร้องอันไพเราะของนกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแต่ละสายพันธุ์เช่นนกแก้วนกกรงหัวจุกน่าเสียดายที่ปัจจุบันแร้งที่มีเอกลักษณ์สายพันธุ์นี้ของแอฟริการวมไปถึงแร้งทุกสายพันธุ์ทั่วโลกกำลังลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากถูกรุกล้ำที่อยู่อาศัยจากการตัดต้นไม้และการใช้สารพิษทำให้ระบบนิเวศขาดสมดุล
เพราะขาดนักเก็บกวาดซากและยับยั้งเชื้อโรคที่จะแพร่เข้าสู่ระบบนิเวศซึ่งวิกฤตแล้งในปัจจุบันทำให้มีแนวโน้มสูงว่าสัตว์ที่น่าอัศจรรย์ชนิดนี้อาจจะสูญพันธุ์ไปจากโลกอย่างน่าเสียดาย